วันนี้ก็อยู่ตอนผมนะครับพวกเราKK TV Channel นะครับนี่มาผมพัทยานะครับพัทยานะครับฝนแรงมากแล้วก็ลมแรงมากพายุมาเยอะมากนี่ครับต้นนี้ครับไงไหมครับนี่นะครับเพิ่งลงนะครับเรามาตรงนู้นนะครับนี่ครับหน้าผมไม่หมดเลยนี่แมวผมนะครับนี่นั่นก็คือที่ใส่กุ้งเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับนี่นะครับนี่ครับนี่หลังบ้านผมนี่ทีวีผมยางผมรถสำหรับคลิปนี้ก็เอาละไปก่อนครับผมการไป